พี่ติดตั้งนานแล้วลุงหายแล้วลุงติดไว้เลยเว้ยแล้วเธอลุงใจเย็นลุงใจเย็นนี่เอาระดับแชมป์ไปนั่งให้ลุงทีเลยยกเอ็นบีไปนั่งให้ครับเล็กเอ็นบีครับมาเฮ้ยมึงเรียกหลวงพ่อนั่งรถไปด้วยนายเล็กมึงเรียกหลวงพ่อพระองค์ไหนที่เหนียวมึงเรียกไปด้วยเอาไม่ลุงเชนลากมาเลยนะเดี๋ยวดับมาเรียกคนนู้นคนนี้อีกเอาลากไปให้จบเลยนี่ไหมลุงตกลงแล้วจะลากยาวลงแม่แกวิ่งแกกระเบื้องน้ำค้างเฮ้ยลุงบอลเฮ้ยลุงยังไม่มาเฮ้ยลุงยังไม่มาโอ้ยมึงรอลุงก่อนลุงยังไม่มาเย้ลุงก็รอเลยครับก็มาพอกันโอ้ยลุงไม่ปล่อยเกียร์ว่างกันเลยลุงอย่าเพิ่งไปใส่เกียร์มันจะตกมันก็ขาดเลยลุงไปลากยาวเลยไปเร็วเดี๋ยวลุงเคยตัวเลยเดี๋ยวลุงเคยตัวเลยเดี๋ยวลุงเคยตัวไปเลยครับอีกเร็วไปเร็วไปลากไปลากให้ลุงได้เลยลากให้ลุงได้เลยไปเอาเลยเฮ้ยชนอีกชนกระแพงอีกเว้ยที่ผ่านไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วชนกระแพงอีกปมมือลุงทินอีกครั้งครับเดินมาแล้วไม่ต้องกลัวครับเราสู้กันต่อครับสำหรับลุงชินอีกเอ็ดหนึ่งสู้ไหมลุงชินเอ็ดหนึ่งชิบแม่ปลาใหญ่เตรียมตัวครับยอดมันออกเลยกระจกไม่ได้ใช้โป่งทั้งสองคนเลยกระจกไม่ได้เต็มกระบะระเบิดไปแล้วนี่แหละผลการแข็งแรงไม่เป็นไรไม่เอาหลักนะหลักไม่มีป้ายเล็กส่งให้ลูกพี่หน่อยฟาดได้ฟาดเลยแต่รถไม่ดีจริงๆนะโดนเฮ้ย
โอ้ยตัวกูแข่งเตียงกูยังไม่ลงมาได้ ใจเย็นพ่อใจเย็น ใจเย็นว่าไม่ขับเหมือนไม่ใช่รถเข่าอ่ะขับเหมือนไม่ใช่รถเหมือนโกรธเจ้าของรถอ่ะ เบาพ่อเบาพ่อ เอาว่าใจเย็นจริงเบาคนจริงเก็บคนเล็กเล่นว่ารอบนี้ความแน่เลยเดี๋ยวเขาโน้น้ำเยี่ยวไปแล้วอย่าให้เสียลูกโซ่พี่ ยาวเดี๋ยวมันโดนได้ยางนะคันนี้มันเกียร์มันเข้ายากนะเกียร์ตีอ่ะมันอ่านหน่อยมันจอดทำมา 4-5 ปีแต่ชอบอ่ะมันอันเนี้ยเราหมดทุกอย่างเลยครับเนี้ยไม่ได้ทั้งคนขับทั้งรถเมื่อกี้จะโทรคว่ำเหรอ ใช่ครับก็จะโทรทุกเอ็น เจ้าของรถยืนตามเสียงฟ้าเลย นี่แกที่รถของเอ็น ปักไว้นะปักแล้วปักไว้ Thank you.
คุยเลยไม่ได้ไม่รู้สักพักหนึ่ง